우리 함께 기도드림으로 하나님 말씀 함께 나누도록 하겠습니다. เราจะอธิษฐานต่อพระเจ้าและเราจะเริ่มเทศนากันค่ะ 함께 기도하시겠습니다. อธิษฐานร่วมกันนะคะ 사랑과 은혜가 풍성하신 자비로우신 아버지 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงเมตตาเปี่ยมด้วยความรักและพระคุณ 하나님을 모르고 죄악 가운데 방황하며 소망 없이 살던 우리를 십자가의 보혈로 구원해 주시고 값없이 하나님 자녀 삼아 주신 은혜를 감사드립니다. เราที่เคยไม่รู้จักพระเจ้าหลงอยู่ในความบาปและดำเนินชีวิตอย่างไร้ความหวังพระองค์ทรงช่วยเราให้รอดด้วยพระโลหิตจากไม้กางเขนขอบคุณสำหรับพระคุณที่ยอมรับเราเป็นบุตรของพระองค์โดยไม่คิดมูลค่า 주님의 피로 거듭난 형제 자매님들 오늘 하나님의 말씀 앞에 모였습니다. พี่น้องที่บังเกิดใหม่โดยพระโลหิตของพระเยซูได้มารวมตัวกันต่อหน้าพระวจนะของพระผู้เป็นเจ้า 말씀을 듣는 가운데 피곤치 않도록 그 심령에 새 힘을 주시고 이 말씀을 통해서 우리의 삶이 변화되도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ประทานกำลังใหม่แก่จิตใจของพวกเราเพื่อจะได้ไม่รู้สึกเหนื่อยล้าในระหว่างฟังพระวจนะของพระองค์ขอพระองค์ทรงช่วยให้ความคิดการดำเนินชีวิตและชีวิตของเรามีการเปลี่ยนแปลงผ่านพระวจนะนี้ด้วยเถิด 오늘 이 자리에 함께 못하신 형제 자매님들 계신다면 다음에는 함께 모일 수 있도록 도와주시옵소서. หากวันนี้มีพี่น้องท่านใดไม่ได้อยู่ร่วมกันกับเราขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับพวกเขาทุกคนด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามของพระเยซูผู้ทรงรักเราอาเมน 우리는 지난 시간 십자가에 달리신 예수님과 그 양편에 못 박힌 두 강도를 통해서 구원에 이르는 지식에 대해서 함께 배웠습니다. เมื่อครั้งที่แล้วนะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความรู้ที่นำไปสู่ความรอดจากการที่พระเยซูถูกตึงที่กางเขนและสองโจรที่ถูกตึงข้างๆพระองค์กันไปค่ะ 예수님의 양편의 두 강도 중에 한 강도는 지옥에 갔지만 다른 한편의 강도는 예수님의 말씀을 듣고 삶의 마지막의 순간에 회개하고 구원받아 천국에 가게 되었습니다. จากสองโจรที่ถูกตึงข้างพระเยซูนะคะโจรคนหนึ่งตกนรกแต่โจรอีกคนหนึ่งได้กลับใจใหม่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตเขาได้รับความรอดและไปสวรรค์ค่ะ 이로부터 우리는 구원에 이르는 지식을 이 몇 가지 배웠는데 기억나시나요? จากเหตุการณ์นี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความรู้ที่นำไปสู่การได้รับความรอดหลายประการเลยค่ะยังจำกันได้ไหมคะ 이 첫 번째, 이 구원은 사람의 행위가 아닌 하나님의 은혜로 구원받는다는 것을 알게 하셨습니다. ประการแรกนะคะเราได้รู้ว่าความรอดได้รับโดยพระคุณของพระเจ้าไม่ใช่ได้รับจากการกระทำของมนุษย์ค่ะ 이 하나님의 은혜가 아니면 안 되는 것이죠. 선은 없고 죄가 많은 강도는 하나님의 은혜가 아니라면 결단코 이 천국에 갈 수 없었습니다. หากไม่มีพระคุณของพระเจ้านะคะโจรที่เต็มไปด้วยบาปและไม่มีความดีเลยย่อมไม่สามารถไปสู่สวรรค์ได้อย่างเด็ดขาดค่ะ 여러분 구원은요. 내가 열심히 해서 받는 것이 아니라 바로 하나님의 은혜, 그 은혜로 받는다는 것을 기억해야 됩니다. ทุกคนคะความรอดไม่ใช่สิ่งที่ได้รับจากความพยายามของตัวเราเองแต่เป็นสิ่งที่ได้รับจากพระคุณของพระเจ้าเราต้องจำสิ่งนี้เอาไว้ค่ะ 그리고 두 번째로 중요한 것은 이 구원의 근거는 감정이 아니라 바로 예수님의 약속의 말씀이라는 것입니다. ประการที่สองนะคะรากฐานของความรอดไม่ใช่อารมณ์ความรู้สึกแต่คือพระวจนะพระสัญญาของพระเยซูค่ะ 이 십자가에 달린 강도가 구원받은 것 그것은 어떤 특별한 감정, 느낌 때문이 아니었죠. โจรที่ถูกตึงบนกางเขนนะคะไม่ได้รับความรอดเพราะอารมณ์พิเศษหรือความรู้สึกใดๆค่ะ 이 강도는 십자가에서 지금 죽음의 고통 가운데 있는 겁니다. 그 가운데 구원받아 천국에 갈 수 있는 것은요. 바로 예수님의 약속의 말씀. 오늘 내가 나와 함께 낙원에 있으리라 라는 그 약속의 말씀이 있었기 때문입니다. โจรนะคะถึงแม้จะทนทุกข์กับความเจ็บปวดจากความตายแต่ก็สามารถได้รับความรอดและขึ้นสู่สวรรค์ได้เพราะมีพระวจนะพระสัญญาของพระเยซูที่ว่าวันนี้เจ้าจะอยู่กับเราบนเมืองบรมสุขเกษมค่ะ 여러분 구원은요 우리의 어떤 느낌, 감정이 아니라 바로 하나님의 약속의 말씀, 그 말씀을 믿고 우리는 구원받은 것입니다. เราได้รับความรอดโดยพระวจนะพระสัญญาของพระเยซูในการเชื่อพระสัญญาของพระเยซูไม่ใช่จากความรู้สึกใดๆค่ะ 그리고 세 번째 이 죽음을 앞두고 아주 짧은 시간에 구원받았다는 것
이 강도가 아주 짧은 시간에 구원받았다는 것을 통해서 이 구원받는 데는 오랜 시간, 많은 시간이 필요한 것이 아니라는 것입니다. ประการที่3นะคะความรอดมอบให้ครั้งเดียวค่ะโจรที่รับความรอดในช่วงเวลาสั้นๆ ตอนใกล้จะตายแสดงให้เห็นว่าการได้รับความรอดไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานค่ะ 이 구원받는 데까지 많은 시간이 걸리는 게 아니니까요. 이 구원받는 것에 걱정할 필요 없습니다. 구원받는 것은 단번에 주시는 것입니다. การได้รับความรอดนะคะเป็นสิ่งที่มอบให้ครั้งเดียวสำหรับตลอดไปค่ะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 크랑디아오. ครั้งเดียว 단번에 주시는 것입니다. ให้ความรอดเพียงครั้งเดียวค่ะ 이 단번에 주시기 때문에 네 번째 이 거듭난 날이 있다는 것이죠. เพราะว่ามีการมอบความรอดให้ใช่ไหมคะก็จะต้องมีวันที่บังเกิดใหม่ค่ะ 이 구원이라는 것은 막연한 것이 아니고 확실한 경험이기 때문에 우리는 구원받은 날, 우리가 구원받았다는 것을 알 수 있는 것입니다. เราต้องเรียนรู้ไว้ว่าความรอดไม่ใช่สิ่งที่คลุมเครือแต่เป็นประสบการณ์ที่ชัดเจน เพราะว่าเรามีวันที่บังเกิดใหม่ค่ะ 자, 기억해야 됩니다. เราต้องจำเอาไว้ค่ะ 이 구원의 근거는 어떤 감정이나 느낌이 아닙니다. ความรอดนะคะรากฐานของความรอดไม่ใช่อารมณ์ความรู้สึกค่ะ 이 마음이 뜨겁거나 뭐 둥둥 뜨는 듯한 그런 느낌이 아니라는 겁니다. ไม่ใช่จากความรู้สึกอารมณ์ที่ร้อนแรงหรือรู้สึกเหมือนล่องลอยขึ้นไปบนฟ้าอะไรแบบนั้นไม่ใช่ค่ะ 바로 구원은 보이시는 것처럼 하나님의 은혜 그리고 예수님의 약속의 말씀 그리고 단번에 그리고 구원받은 날이 있다는 것을 기억해야 됩니다. รากฐานของความรอดนะคะคือเราได้รับโดยพระคุณของพระเจ้า โดยพระชนะพระสัญญาของพระเยซู และให้เพียงครั้งเดียวและมีวันที่บังเกิดใหม่ค่ะ 그리고 우리가 구원의 3단계에 대해서도 배웠죠. และเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับความรอด3ลำดับกันไปแล้วด้วยค่ะ 이 구원의 3가지가 뭐죠? ความรอด3ลำดับนี้มีอะไรบ้างคะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 영혼 구원, ความรอดจิตวิญญาณ 생활 구원, ความรอดในการดำเนินชีวิต 그리고 몸의 구원. ความรอดร่างกาย 이 3가지 구원이 있다는 것을 우리는 배웠습니다. เราได้เรียนรู้แล้วค่ะว่าความรอดมี3ลำดับค่ะ 먼저 이 영혼 구원은요, 바로 다 이루었다. 과거에 있었던 일입니다. ความรอดจิตวิญญาณนะคะ คือสำเร็จแล้วเป็นเรื่องราวในอดีตค่ะ 이 구원받은 사람들은 누구나 다 이루었다. 이 영혼 구원 받은 기억이 있는 겁니다. 과거에 받은 구원이죠. คนที่ได้รับความรอดจิตวิญญาณแล้วนะคะ ทุกคนจะสามารถจำได้ค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตค่ะ 바로 이 영혼 구원은 죄의 형벌로부터의 구원, 바로 이 천국 가게 되었다. 죄를 다 해결했다. 바로 이 죄의 형벌로부터의 구원을 의미합니다. ความรอดจิตวิญญาณนะคะ มีความหมายว่าเรารอดจากการถูกลงโทษเพราะบาปของเราค่ะ 우리는 죄가 많았는데 그 죄 때문에 심판받고 지옥 가야 되는데 그 모든 죄가 사해지고 그리고 예수님의 피로 구원받았다. 바로 천국 가냐 지옥 가느냐 그것과 관련된 구원이죠. เราเป็นผู้ที่มีบาปมากใช่ไหมคะ แล้วเราจะต้องได้รับการพิพากษา แต่ความรอดจิตวิญญาณเนี้ยค่ะ เราได้รับ เราจึงรอดจากการถูกลงโทษจากการตกนรกค่ะ 그런데 이 구원은 과거, 현재, 그리고 미래의 구원까지 있습니다. แล้วก็มีความรอดในปัจจุบันและความรอดในอนาคตด้วยค่ะ 우리가 천국 갈 수 있게는 되었지만 아직 우리의 몸은 아프기도 하고 우리의 몸은 아직 죽기도 하죠. 아직 신령한 몸으로 변화되지 않았습니다. ถึงแม้ว่าเราจะสามารถไปสวรรค์ได้แล้วนะคะ แต่ร่างกายเราอะค่ะยังมีความเจ็บยังมีความป่วยแล้วก็ยังตายอยู่ค่ะ 바로 이 몸의 구원은 미래에 있을 일입니다. 이루리라. 앞으로 미래에 있을 구원입니다. ความรอดร่างกายนะคะจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ จะสำเร็จขึ้นค่ะ 더 이상 아프지 않는 몸, 다시 죽지 않는 몸, 예수님과 같이 신령한 몸으로 구원받는 것 바로 몸의 구원입니다. คือความรอดร่างกายนะคะ จะเป็นความรอดที่ร่างกายจะไม่ทำบาปอีกต่อไป ร่างกายจะไม่ตายอีกต่อไป ไม่เจ็บปวดอีกต่อไปค่ะ 바로 죄의 존재로부터의 구원이에요. เป็นความรอดที่รอดจากการมีอยู่ของบาปค่ะ 자, 우리가 이 몸의 구원이 있다면 더 이상 늙고 병든 몸이 아니라 가장 아름다운 몸,
가장 건강한 몸, 죽지 않는 몸으로 변화되는 것이죠. ถ้าเมื่อเราได้รับความรอดร่างกายนะคะ มันจะไม่มีเกิดแก่เจ็บตายอีกแล้วค่ะ จะกลายเป็นร่างกายที่สวยงามที่สุดไม่มีวันตายอีกต่อไปค่ะ 우리가 본 영상은요, 그냥 맛보기입니다. 훨씬 아름다운 모습으로, 훨씬 지혜로운 모습으로 우리는 변화되게 됩니다. วิดีโอที่เราเพิ่งดูไปเมื่อสักครู่นะคะ เป็นเพียงแค่ให้ดูเป็นตัวอย่างเท่านั้น ในความเป็นจริงแล้วจะกลายเป็นร่างกายที่สวยงามมากกว่านี้ค่ะ 영혼 구원 받은 사람은요, 반드시 이 몸의 구원도 받게 됩니다. และเรานะคะจะได้รับความรอดร่างกายอย่างแน่นอนค่ะ 이 과거 영혼 구원과 미래 이 몸의 구원 사이에 우리는 살고 있습니다. เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ระหว่างความรอดจิตวิญญาณกับความรอดร่างกายค่ะ 과거 이 영혼 구원은 죄의 형벌, 지옥에 가지 않는 그런 구원이었지만 이 미래에 받는 몸의 구원은 죄의 존재, 더 이상 죄 짓지 않는 몸이 되는 겁니다. ความรอดจิตวิญญาณนะคะ คือรอดจากการถูกลงโทษเพราะบาปเราจะไม่ตกนรกอีกต่อไป ส่วนความรอดร่างกายนะคะ คือความรอดจากการมีอยู่ของบาปร่างกายเราจะไม่ทำบาปอีกต่อไปค่ะ 그렇다면 몸의 구원이 이루어지기 전에 지금 우리의 몸은 죄를 지을 수도 있다는 거예요. แต่ก่อนที่จะได้รับความรอดร่างกายอะค่ะ ร่างกายเราอะค่ะยังสามารถที่จะทำบาปได้อยู่ค่ะ 그래서요, 바로 이 생활구원이라는 말은 바로 우리에게 남아있는 그 죄성과 싸워가는 것, 그것을 생활구원이라고 하는 것입니다. คือความรอดในการดำเนินชีวิตอะค่ะ คือเราจะต้องต่อสู้กับธรรมชาติบาปเชื้อบาปที่มันยังหลงเหลืออยู่ค่ะ 우리가요, 이 영혼구원 받기 전에는 죄에게 무조건 굴복했었는데 이제 죄에게 무조건 굴복하지 않고 죄와 싸우게 되었다. 이제는 죄와 싸우는 주님의 군사가 된 것입니다. ก่อนที่เราจะได้รับความรอดอะค่ะ เรายอมจำนนต่อบาปอย่างไม่มีข้อแม้ แต่ตอนนี้เราจะไม่ยอมจำนนอีกต่อไป และจะต่อสู้กับบาปแทนค่ะ 그러니까요, 이 생활구원은요, 이 천국 가느냐, 지옥 가느냐, 이것과 상관된 구원이 아니라 죄와 잘 싸우면 하나님께 상 받고 죄와 잘 싸우지 못하면 상 받지 못하는 바로 이 시상, 상과 관련된 그런 구원이다 하는 것을 알 수 있습니다. ความรอดในการดำเนินชีวิตนี้นะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการได้ไปสวรรค์หรือตกนรก คือเป็นการต่อสู้กับบาปค่ะ ถ้าต่อสู้ได้ดีก็จะได้รับบำเหน็จจากพระเจ้า ถ้าต่อสู้ไม่ดีนะคะ ก็จะไม่ได้รับรางวัลจากพระเจ้าค่ะ 여러분 한 가지 기억해야 됩니다. มีอีกหนึ่งอย่างที่จะต้องจดจำไว้ค่ะ 우리는 틀림없이 구원받았는데 우리의 모든 죄값은 예수님이 다 갚아 놓으셨는데 우리 그리스도인들에게 아직 죄성이 남아 있다. 싸워야 할 죄성이 남아 있다 하는 것을 기억해야 된다는 것입니다. เราต้องจำไว้ว่าเราได้รับความรอดจิตวิญญาณแล้วแน่นอนค่ะ แต่ว่าเรายังมีเชื้อบาปที่จะต้องต่อสู้กับมันอยู่ค่ะ 구원받았는데 내 속을 보니까 아직 미워하는 마음이 올라오는 거예요. 그 죄성이 아직 내 안에 보이는 것입니다. คือเราได้รับความรอดจิตวิญญาณแล้วใช่ไหมคะ แต่เราก็จะเห็นว่าจิตใจเราค่ะยังมีความเกลียดชังอยู่ค่ะ เพราะว่าเรายังมีเชื้อบาปหลงเหลืออยู่ค่ะ 이 사랑스럽게 웃어만 주고 싶은데 그런데 짜증도 나고 또 미워하기도 하고 죄성, 이 죄된 마음들이 올라오는 것을 보게 되는 거예요. อยากยิ้มแย้มแจ่มใสมีจิตใจที่ดีใช่ไหมคะ แต่ว่าบางทีก็มีความรู้สึกหงุดหงิดรำคาญความเกลียดชัง 이 ผุดขึ้นมาในใจค่ะ 구원받은 사람도 아직 몸의 구원이 이루어지기 전에는요, 죄성이 있기 때문에 그 죄가 불쑥불쑥 올라오고 그리고 더러운 것들을 보게도 되는 것입니다. เพราะว่าเรายังไม่ได้รับความรอดทางร่างกายค่ะ จิตใจเราก็ยังจะมีความเกลียดชังความสกปรกนะคะผุดขึ้นมาในจิตใจอยู่ค่ะ 여기 보니까 이 머리에 왕관을 쓰고 있네요. ตรงนี้นะคะมีมงกุฎอยู่ที่ศีรษะค่ะ 그리고 그런데 얼굴을 보니까 머리에 왕관 쓰고 있는 거 보니까 왕자인 것 같은데 얼굴은 지저분하죠? 더러워요. คือบนศีรษะนะคะมีมงกุฎอยู่ค่ะ แต่ว่าใบหน้าค่ะมีความเลอะเทอะสกปรกค่ะ 이 분명히 왕관을 쓰고 있는 것을 봐서 왕자인 것이 분명한데
왜 얼굴은 거지같이 이렇게 더러운 게 묻어 있는 걸까? ที่มีมงกุฎเจ้าชายสวมอยู่บนศีรษะค่ะ คือคนนี้นะคะเป็นเจ้าชายแน่นอนค่ะ แต่ทำไมใบหน้าถึงยังมีความเลอะเทอะ อยู่ค่ะ 아직 더러운 곳에서 흙에서 놀고 더러운 곳에서 놀다 보니까 왕자인데도 이 거지처럼 이 더러운 것들이 묻어 있는 겁니다. เพราะว่าเคยเป็นคนที่แบบว่าเป็นขอทานมาก่อนใช่ไหมคะ ก็เลยคุกเรียกเคี่ยดินค่ะ ก็เลยยังมีความเลอะเทอะอยู่ค่ะ 자, 방금 이야기를 잠깐 정리해 보겠습니다. เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะคะ 우리는 구원받기 전에는 죄인이었습니다. ก่อนได้รับความรอดนะคะ เราเป็นคนบาปค่ะ 이 구원받은 후에는 하나님의 자녀가 되었어요. หลังได้รับความรอดนะคะ เราเป็นบุตรหรือเป็นลูกของพระเจ้าค่ะ 신분은 변했죠? ฐานะเราเปลี่ยนไปแล้วค่ะ 더 이상 지옥 가는 우리는 더 이상 지옥 가는 죄인은 아닌 것입니다. เราไม่ได้เป็นคนบาปที่จะต้องตกนรกอีกต่อไปแล้วค่ะ 그런데 우리의 상태를 보니까 구원받기 전에 있었던 죄성이 구원받은 후에도 아직 남아 있는 거예요. แต่ดูจากสถานะทางร่างกายแล้วอะค่ะ เรายังมีธรรมชาติบาปหลงเหลืออยู่ แม้ว่าจะเป็นก่อนได้รับความรอดหรือหลังได้รับความรอดก็ตามค่ะ 이 죄성은 언제 없어진다고요? ธรรมชาติบาปเนี้ยค่ะ จะหายไปเมื่อไหร่คะ 몸의 구원이 이루어질 때, ตอนที่เราได้รับความรอดร่างกายค่ะ 예수님께서 다시 오실 때, ตอนที่พระเยซูเสด็จกลับมาอีกครั้งค่ะ 우리 구원받은 그리스도인들은요, 이 죄를 너무나 아파하고 이 죄를 슬퍼하죠. คือเราเป็นคริสเตียนใช่ไหมคะ แต่เมื่อเราทำบาปเราก็จะรู้สึกเจ็บปวดใจใช่ไหมคะ 그래서 예수님 오시는 날이 구원받은 그리스도인들에게는 이 기쁨의 날이 되는 겁니다. แต่ถ้าหากวันที่พระเยซูเสด็จกลับมาอีกครั้งนะคะ จะกลายเป็นวันที่มีคริสเตียนนะคะ จะมีแต่ความชื่นชมยินดีค่ะ 예수님을 다시 보게 돼서 너무 기쁘고 เรายินดีที่ได้พบกับพระเยซูอีกครั้งค่ะ 더 이상 죄짓지 않는 몸을 갖게 되어서 기쁘고 และดีใจแล้วก็ยินดีที่ร่างกายเราจะไม่ทำบาปอีกต่อไปค่ะ 더 이상 아프지 않는 몸, 죽지 않는 몸, 가장 아름다운 모습으로 변하기 때문에 기쁜 거예요. เพราะว่าร่างกายเราจะไม่เจ็บปวดอีกต่อไป ไม่ตายอีกต่อไปจะไม่ทำบาปอีกต่อไปนะคะ เราก็เลยมีความยินดีค่ะ 그리고 죄와 싸운 것들, 그 죄와 싸운 것으로 상 받기 때문에 기쁜 것입니다. และจากที่เราต่อสู้กับบาปมาค่ะ เราก็จะได้รับบำเหน็จเราก็เลยมีความยินดีค่ะ 여러분 한 거지가 거지 소년이 있었어요. ทุกคนคะมีขอทานอยู่คนหนึ่งค่ะ 그 나라를 다스리던 왕이 어느 날 지나가다가 그 거지 소년을 보고 불쌍히 여기는 마음이 들어서 이 아들 삼았습니다. กษัตริย์ที่ปกครองประเทศนั้นนะคะ เดินผ่านเห็นเด็กชายคนนั้น และรู้สึกสงสารจึงรับเขามาเป็นลูกชายค่ะ 왕이 아들을 삼았어요. 그럼 이제 거지입니까? 왕자입니까? คือกษัตริย์นะคะรับขอทานนะคะมาเป็นลูกชายแล้ว ทีนี้เขาจะเป็นเจ้าชายหรือเป็นขอทานคะ 맞습니다. 이제 그 거지는 거지가 아니라 왕자가 된 거예요. 왕자입니다. ตอนนี้เด็กขอทานคนนั้นนะคะ กลายเป็นเจ้าชายแล้วค่ะ ไม่ได้เป็นขอทานอีกต่อไปค่ะ 그런데 아직 왕자로서 이 모습을 배운 적이 없죠? 왕자로서 어떻게 살아가야 되는지 모릅니다. แต่ว่าขอทานคนนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าคนเป็นเจ้าชายค่ะ จะใช้ชีวิตยังไง เขาไม่เคยเรียนรู้มาก่อน เขาก็เลยยังมีลักษณะเป็นขอทานอยู่ค่ะ 그래서 때로는 쓰레기통을 뒤지기도 하는 거예요. บางครั้งก็ยังหยิบอาหารจากถังขยะขึ้นมากินค่ะ 거기서 버려진 음식을 꺼내기도 하고 냄새 맡아보기도 하고 때로는 먹을 수도 있습니다. คือบางครั้งก็ยังหยิบอาหารขึ้นมาดมมากินอยู่ค่ะ 거지인가요? 왕자인가요? แต่เขาเป็นขอทานหรือเป็นเจ้าชายแล้วค่ะ 왕자인 거예요. เป็นเจ้าชายค่ะ 하지만 그 왕자가 가지고 있는 거지 같은 모습은 버려야 되는 모습이고 이제 싸워야 되는 모습인 겁니다. คือเขาจะต้องต่อสู้กับลักษณะที่เขาเคยเป็นขอทานมาก่อนต้องละทิ้งลักษณะนั้นเพื่อที่จะกลายเป็นเจ้าชายที่สมบูรณ์แบบค่ะ 바로 하나님의 자녀다운 모습으로 변화되어 가는 것, 바뀌어 가는 것, 그것이 바로 생활 구원을 이루어가는 겁니다. เช่นเดียวกันค่ะ การที่เราพยายามที่จะทำเปลี่ยนลักษณะของเราให้สมกับการเป็นบุตรของพระเจ้าค่ะ ก็คือการดำเนินชีวิตความรอดในการดำเนินชีวิตค่ะ 그런데 어떤 분들은요, 이 자기 안에 아직 미워하는 마음이 있구나, 내 안에 아직도 이 더러운 죄를 가까이 하는 마음이 있구나, 그것을 보고
혹시 나는 구원받지 않은 거 아닌가? 왜 난 아직도 미워하는 마음이 있지? 이렇게 그 자신의 구원에 대해서 의심하는 분들이 있어요. อาจจะมีบางคนนะคะที่เห็นจิตใจเราแล้วยังมีความเกลียดชังอยู่อะค่ะก็มีความคิดกับตัวเองขึ้นมาว่าตัวเองอาจจะยังไม่ได้รับความรอดมีความสงสัยในความรอดตัวเองที่ตัวเองได้รับค่ะ 그래서 오늘은요, 우리가 받은 구원이 얼마나 안전한 것인지를 잠깐 말씀드리고자 합니다. วันนี้เราจะมากล่าวเกี่ยวกับความรอดของเราที่เราได้รับว่ามีความมั่นคงมากแค่ไหนค่ะ 자, 한 가지 이야기를 드리겠습니다. จะมีเรื่องเล่าหนึ่งเรื่องค่ะ 이 달을 너무너무 좋아하는 아이가 있었습니다. มีเด็กคนหนึ่งที่ชอบพระจันทร์มากค่ะ 이 어느 날 아름다운 호숫가에 밤하늘 빛나는 달을 보려고 나아갔습니다. วันหนึ่งเด็กคนนั้นนะคะได้ออกมาที่ริมทะเลสาบที่สวยงามเพื่อดูพระจันทร์ที่ส่องแสงสว่างในท้องฟ้ายามค่ำคืนค่ะ 얼굴이 어때요? สีหน้าเด็กเป็นยังไงคะ 너무 기뻐. ดีใจมากค่ะ 왜요? เพราะอะไรคะ 달이 2개. เพราะว่ามีพระจันทร์2 ดวงค่ะ 이 달을 너무너무 좋아하는데 달이 2개가 됐으니 얼마나 기쁩니까? คือเป็นเด็กที่ชอบพระจันทร์มากอะค่ะ แต่พอเห็นมีพระจันทร์2 ดวงจะดีใจมากแค่ไหนคะ 와, 호수에도 달이 있다니 너무 기쁜 거예요. คือขณะที่ยืนดูอยู่อะค่ะ เด็กก็พูดว่าพระจันทร์ในทะเลสาบนี้น่าทึ่งสุดๆไปเลย 딱 보고 있는데 누가 이 잔잔한 호수에 돌을 던져버렸네요. คือขณะที่ยืนดูอยู่อะค่ะ ก็มีคนโยนหินนะคะลงไปในน้ำค่ะ 여러분, 아름답던 달이 어떻게 됐습니까? คือพระจันทร์ที่สวยงามอะค่ะจะกลายเป็นยังไงคะ 깨져버렸어요. ก็คือแตกสลายไปค่ะ 아이가 깨지는 달을 보고 있으니까 깜짝 놀란 거예요. เด็กคนนั้นนะคะตกใจมากค่ะที่อยู่พระจันทร์ที่สวยงามก็แตกสลายไปค่ะ 그리고 달이 깨진 줄 알고 앙 하고 이제 눈물을 흘리는 겁니다. เด็กคนนั้นนะคะคิดว่าพระจันทร์นะคะแตกสลายไปแล้วก็เลยร้องไห้จากค่ะ 여러분, 이 울고 있는 아이를 그 울음을 그치게 하려면 어떻게 해야 됩니까? ถ้าจะให้เด็กหยุดร้องไห้จะต้องทำยังไงคะ 이 달이 깨지지 않았다는 것을 알려줘야 되는 거예요. ต้องบอกให้เด็กรู้ว่าพระจันทร์จริง ๆ แล้วมันไม่ได้แตกสลายไปค่ะ 얘야, 호수가 아니라 고개를 들어서 하늘을 봐라. เด็กน้อยอย่าดูพระจันทร์ที่ทะเลสาบให้เงยหน้าขึ้นมองดูที่ท้องฟ้า 하늘을 보니까 어때요? พอดูที่ท้องฟ้าแล้วเป็นยังไงคะ 달이 멀쩡하니 있잖아요. พระจันทร์ยังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะ 여러분, 이 달이 깨어져서 우는 아이는요, 이 호수에 비친 깨어진 달을 보는 것이 아니라 하늘에 있는 달을 바라봐야 됩니다. คือควรมองดูพระจันทร์ที่อยู่บนท้องฟ้าค่ะ ไม่ใช่มองดูพระจันทร์ในทะเลสาบที่มันแตกสลายไปแล้วค่ะ 여러분, 이 우리가요, 자신의 마음을 보면 아직도 미워하는 마음, 그리고 아직도 옛날에 지었던 그 죄들이 기억이 나고 생각이 나잖아요. หลังจากได้รับความรอดแล้วใช่ไหมคะ เมื่อมองดูเข้าไปในจิตใจของเราค่ะ เราก็ยังมีความบาปยังมีความเกลียดชังอยู่ค่ะ 우리 아직도 이렇게 미워하는 마음, 죄 짓는 모습 이런 것이 나오는 것은요. 왜 그렇다고요? 아직 몸의 구원이 이루어지지 않았기 때문에 그렇죠. ที่เรายังมีความเกลียดชังยังมีความบาปภายในจิตใจอยู่ค่ะ เป็นเพราะว่าอะไรคะ เป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้รับความรอดทางร่างกายค่ะ 여러분 우리가 영혼 구원 받을 때 우리가 죄 지은 것이 하나도 없어서 우리가 너무너무 율법대로 거룩하게 살아서 우리가 구원받은 게 아닙니다. 예수님께서 나의 모든 죄, 나의 과거 죄, 현재 죄, 미래 죄에 대한 모든 대가, 그 죄값을 다 지불하셨기 때문에 내가 구원받은 것이지 내가 율법을 다 지켜 거룩해서 구원받은 게 아니에요. คือเราไม่ได้รับความรอดเพราะว่าเราไม่มีบาปแล้วเรารักษาธรรมบัญญัติจนเราแบบสะอาดหมดจดเราถึงได้รับความรอดไม่ใช่ค่ะเพราะเป็นเพราะว่าพระคุณของพระเจ้าที่ทรงชดใช้ค่าจ้างบาปให้เราทั้งหมดเราถึงได้รับความรอดค่ะ 내 안에는 아직도 죄성이 있습니다. ในตัวเรานะคะยังมีธรรมชาติความบาปหลงเหลืออยู่ 옛날에 지었던 죄도 생각이 나고 또 지금도 있다금 밉고 이 죄 짓는 마음들 더러운 마음들이 올라오는 거예요. เรายังจำความบาปที่เรายังเคยทำได้อยู่ เรายังมีจิตใจที่สกปรกชั่วร้ายหลงเหลืออยู่ค่ะ 슬픈 것은 예수님 오시기 전까지 앞으로도 그런 일들이 있을 거라는 겁니다. สิ่งที่น่าเศร้านะคะ ก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาเราจะยังมีความเจ็บปวดจากความบาปอยู่ค่ะ 여러분 아까 구원에 이르는 지식에서 예수님 양편에 달린 그 강도,
그 한 강도가 구원받은 구원의 근거가 무엇이었는지 기억나시나요? ทุกคนยังจำได้ไหมคะโจรข้างหนึ่งที่ของพระเยซูที่ถูกตึงบนไม้กางเขนนะคะได้รับความรอดบนหลักฐานของอะไรคะ 감정, ความรู้สึกหรือเปล่าคะ 느낌, อารมณ์หรือเปล่าคะ 뭐예요? อะไรคะ 약속의 하나님의 약속의 말씀입니다. พระเจ้าพระสัญญาของพระเยซูค่ะ 네. 바로요. 우리가 우리 마음을 보고 내가 구원받았나 안 받았나 하는 것은 어리석은 것입니다. การสงสัยในความรอดจิตวิญญาณของตัวเอง เพราะมองดูที่จิตใจที่มีความชั่วร้ายของเราค่ะ เป็นความคิดที่โง่เขลาค่ะ 자, 하나님의 약속의 말씀, 그 하나님의 약속의 말씀을 봐야 되는 거예요. เราต้องมองดูที่พระเจ้าพระสัญญาของพระเยซูค่ะ 여러분 사실 우리 마음은요. 하루에 12번도 더 변하잖아요. 이랬다가 저랬다가 하루에 12번도 더 변하는 것이 우리 마음입니다. ใจของคนเราอะค่ะมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดทั้งวันทั้งคืนใช่ไหมคะแบบเดี๋ยวอย่างนี้ทีอย่างนี้ทีเปลี่ยนเป็น10 ครั้งค่ะ 그 마음을 바라보고 우리의 구원의 근거를 두는 것은 어리석은 거예요. 기쁘면 구원받은 것 같고 슬프면 안 받은 것 같고 이 마음이 근거가 아닙니다. คือการที่มองดูที่จิตใจของเราที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างนู้นที่อย่างนี้ทีค่ะมันเป็นความคิดที่โง่เขลาค่ะว่าถ้าดีใจเราก็จะได้รับความรอดถ้าเราเศร้าเราก็ดูเหมือนจะไม่ได้รับความรอด 우리 구원의 근거는 영원히 변하지 않는 바로 하나님의 약속의 말씀. 이 말씀에 우리의 구원의 근거가 있는 거예요. รากฐานของความรอดนะคะเราต้องมองดูที่พระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้าของพระเยซูที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงค่ะ 우리가 바라보아야 될 것은 바로 변하지 않는 것을 바라봐야 됩니다. สิ่งที่เราต้องมองดูนะคะคือสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ 변하는 것을 바라봐서는 안 돼요. จะมองดูสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ค่ะ 바로 이 호수에 비친 달과 같은 것이 우리의 마음인 것입니다. คือพระจันทร์ที่อยู่ในทะเลสาบที่มันแตกสลายไปอะค่ะก็เหมือนกับจิตใจของเราค่ะ 변하지 않는 것을 바라볼 때 우리는요 항상 기뻐할 수 있는 거예요. ถ้าเรามองดูที่พระจันทร์ที่ท้องฟ้าที่มันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงค่ะเราก็จะมีความยินดีค่ะ 변하는 것을 바라보면요 마음이 이 슬프고 구원받지 않았나 이런 의심도 드는 겁니다. ถ้ามองดูสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ เราก็จะมีแต่ความเศร้าโศกเสียใจว่าเราได้รับความรอดแล้วหรือยังค่ะ 우리는 눈을 높이 들어서 변하지 않는 것을 바라봐야 되는 거예요. เราจะต้องมองดูสิ่งที่สูงส่งก็คือสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือพระชนะของพระเจ้าค่ะ 변하는 것은 바로 우리의 마음이라고 말씀드렸습니다. สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะคะก็คือจิตใจของเราค่ะ 이 변하지 않는 것은 바로 하나님의 약속의 말씀이에요. สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะก็คือพระชนะของพระเจ้าค่ะ 마음을 봐서는 안 됩니다. เราจะมองดูที่จิตใจของเราไม่ได้นะคะ 자, 우리 성경 보겠습니다. เราจะดูพระชนะค่ะ 출애굽기 12장 13절 말씀입니다. อพยพบทที่12ข้อที่13ค่ะ 출애굽기 12장 13절 말씀입니다. อพยพบทที่12ข้อที่13ค่ะ 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. ถ้าเปิดเจอแล้วเราจะอ่านพร้อมกันนะคะ แต่เลือดตามบ้านที่เจ้าทั้งหลายอยู่นั้น จะเป็นหมายสำคัญสำหรับพวกเจ้า เมื่อเราเห็นเลือดนั้น เราจะผ่านเว้นพวกเจ้าไป จะไม่มีภัยพิบัติเกิดแก่พวกเจ้า ขณะที่เราโจมตีแผ่นดินอียิปต์ 여러분, 이 이집트에 10가지 재앙이 내렸었죠. ที่อียิปต์นะคะเคยมีภัยพิบัติ10อย่างนะคะลงที่ประเทศอียิปต์ค่ะ 이 10번째 재앙 바로 이 장자 죽는 재앙 집집마다 죽음의 사자들이 지나갑니다. ภัยพิบัติที่10นะคะคือมรณกรรมของลูกหัวปีค่ะ 죽음의 사자가 피를 보면 넘어갑니다. คือถ้า 피를 보면 피가 발려져 있으면 죽음의 사자가 넘어갑니다. ถ้าทูตแห่งความตายนะคะเห็นเลือดนะคะก็จะผ่านเว้นไปค่ะ 그런데 피가 없으면요, 이 죽음의 사자가 들어가서 큰 아들이 다 죽습니다. ถ้าไม่เห็นเลือดอยู่หน้าประตูบ้านนะคะทูตแห่งความตายนะคะจะเข้าไปในบ้านแล้วก็เอาชีวิตของลูกชายไปคนโตทั้งหมดไปค่ะ 네. 여러분, 이 양의 피는 어디에 발라야 됩니까? เพื่อนคะเลือดของลูกแก่ค่ะทายอยู่ที่ไหนคะ 어디에 발려져 있어요? ทายอยู่ที่ไหนคะ 이 대문에 발려져 있죠. ทายอยู่หน้าประตูบ้านค่ะ 이 대문 앞에 발려져 있으니까 집 안에 있는 사람이 볼 수 있어요, 없어요? พ
ราะว่าท้ายอยู่หน้าประตูบ้านนะคะ คนที่อยู่ในบ้านสามารถมองเห็นเลือดได้ไหมคะ 여러분 이 피는요 집 안에 있는 사람 보라고 발려진 게 아니에요. 집 밖에서 보라고 발려져 있는 겁니다. เลือดนี้อะค่ะไม่ได้ทาเพื่อให้คนในบ้านเห็น แต่ทาไว้ให้คนนอกบ้านเห็นค่ะ 여러분 발려져 있는 이 피는 누가 봅니까? เลือดนี้นะคะมีทาไว้ให้ใครมองเห็นคะ 바로 죽음의 사자가 보는 거죠. 하나님께서 보시는 것입니다. เลือดนั้นมีไว้เพื่อให้ทูตแห่งความตายเห็นค่ะ ก็คือเป็นสิ่งที่พระเจ้ามองเห็นค่ะ 내가 피를 볼 때에 너희를 넘어가리니 เมื่อเราเห็นเลือดนั้นเราจะผ่านเว้นพวกเจ้าไป 이 죽음의 사자가 피를 볼 때에 넘어갑니다. 6월절이죠. เมื่อทูตแห่งความตายเห็นเลือดนะคะ ก็จะผ่านเว้นไปค่ะ ก็คือวันปัสกาค่ะ 그렇다면 이 집안에 있는 사람들, 이 집안에 있는 사람들은요, 지금 먹고 있어요. 이 고기를 먹고 있습니다. 죽음의 사자가 지나가고 있는데 어떻게 무엇을 근거로 편안하게 고기를 먹고 있나요? คนในบ้านนะคะกำลังกินเนื้อแกะกันอยู่อย่างสบายใจค่ะ คือทูตแห่งความตายค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ ผ่านไปด้วยรากฐานของอะไรคะ 느낌? ความรู้สึกหรือเปล่าคะ 아닙니다. ไม่ใช่ค่ะ 바로 약속의 말씀이죠. 하나님의 약속의 말씀입니다. คือพระพระสัญญาของพระเจ้าค่ะ 내가 피를 볼 때에 너희를 넘어가리니 라는 약속의 말씀, 그 약속의 말씀을 믿고 집에 있는 겁니다. คือพวกเขานะคะอยู่ในบ้านโดยมีความเชื่อว่า เมื่อเราเห็นเลือดนั้นเราจะผ่านเว้นพวกเจ้าไป 자, 여기 보니까 새 집에 피를 발랐습니다. มี3บ้านนะคะทาเลือดไว้ที่หน้าประตูบ้านค่ะ 자, 이 사람들이 집안에 어떻게 하고 있나 보니까 첫 번째 집은 평안하게 고기를 먹고 있네요. คือบ้านหลังแรกนะคะคือกำลัง 편안하게 음식을 먹고 있습니다. กำลังทานอาหารอย่างสบายใจค่ะ 두 번째는 덜덜덜덜 다리가 떨려요. 먹으려고 앉았는데 덜덜덜덜 떨립니다. 두렵습니다. บ้านหลังที่2นะคะคือกำลังทานอาหารอยู่ค่ะแต่ว่ามีความหวาดกลัวนะคะ ตัวสั่นอยู่ค่ะ 이 세 번째 집은 보니까 다 무서워가지고 식탁 밑에 숨었어요. คือบ้านหลังที่3นะคะคือกลัวก็เลยแอบไปหลบอยู่ใต้โต๊ะอาหารค่ะ 자, 이 세 집 중에서 죽음의 사자가 넘어가는 집은 몇 번일까요? ทูตแห่งความตายจะผ่านบ้านหลังไหนไปคะ 툭반. 그 피를 볼 때에 넘어가는 겁니다. เมื่อเห็นเลือดนั้นเราจะผ่านเว้นพวกเจ้าไปก็คือผ่านไปทุกหลังค่ะ 그래서 이 세 집 모두 다요. 이 죽음의 사자가 넘어간 것입니다. ก็คือทั้งบ้านทั้ง3หลังนะคะทูตแห่งความตายนะคะ ผ่านเว้นไปค่ะ 하나님의 피를 보면 넘어가시는 겁니다. 집안에 있는 사람들의 마음과 집안에 있는 사람들의 느낌과 상관없이 넘어가는 거예요. คือพระเจ้านะคะจะผ่านเว้นไปด้วยเลือดเท่านั้นค่ะ ไม่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกหรือความหวาดกลัวอะไรใด ๆ ต่อคนในบ้านของคนในบ้านค่ะ 왜요? เพราะอะไรคะ 하나님이 피를 볼 때 넘어가시겠다 약속하셨잖아요. เพราะว่าพระเจ้าสัญญาไว้แล้วใช่ไหมคะว่าเมื่อเราเห็นเลือดนั้นเราจะผ่านเว้นพวกเจ้าไป 우리의 믿음이 바로 이 말씀에 있다. 이 약속의 말씀에 있는 것입니다. และในจิตใจเราอะค่ะก็มีพระวจนะพระสัญญายึดเอาไว้ค่ะ 이 말씀이 분명하니까 이 말씀이 확실하니까 우리를 구원하셨다는 그 말씀이 진리이기 때문에 우리의 구원은 흔들리지 않는 겁니다. เพราะว่าพระวจนะพระสัญญาของพระเจ้าอะค่ะไม่มีวันสั่นคลอนมีความมั่นคงเป็นอย่างมากค่ะ 여러분 하나님의 말씀 틀린 적 있습니까? คือพระวจนะในพระคัมภีร์อะค่ะมีข้อไหนที่ผิดไปไหมคะ 마이미. 여러분 성경은 사실입니다. ทุกคนคะพระคัมภีร์เป็นความจริงค่ะ 하나님은 살아계십니다. พระเจ้ามีอยู่จริงค่ะ 그렇기 때문에 우리가 받은 구원도 분명하고 확실한 것입니다. ดังนั้นความรอดที่เราได้รับอะค่ะก็เป็นความจริงและมีความมั่นคงค่ะ 지금까지 이 성경은 단 한 번도 사실이 아니었던 적이 없잖아요. จนถึงตอนนี้พระคัมภีร์ยังไม่มีข้อไหนที่ไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่ข้อเดียวค่ะ 여러분 성경은 100% 사실이기 때문에 우리가 받은 구원도 100% 사실인 것입니다. พระคัมภีร์เป็นความจริง 100% ความรอดที่เราได้รับก็เป็นความจริง 100% ค่ะ 성경이 사실이기 때문에 하나님께서 우리에게 주신 구원의 약속, 성경에 나와 있는 그 모든 말씀이 사실이잖아요. เ
เพราะพระคัมภีร์เป็นความจริงพระสัญญาของพระเจ้าเกี่ยวกับความรอดที่พระเยซูมอบให้แก่เราก็เป็นความจริงทั้งหมดเช่นกันค่ะ 우리가 이 하나님의 약속의 말씀, 이 약속의 말씀을 신뢰함으로 믿음으로 우리가 받은 구원은 흔들리지 않는 것입니다. เราสามารถมีความมั่นใจในความรอดได้โดยการเชื่อในพระพระสัญญาของพระเจ้า และการวางใจในพระสัญญานี้ค่ะ 여러분 우리가 받은 구원은요 너무나 완전하기 때문에 너무나 안전한 것입니다. เพราะความรอดนั้นสมบูรณ์แบบมากจึงมีความมั่นคงอย่างมากค่ะ 우리 구원을 99.9%, 99.99% 사해 주신 게 아니죠. คือพระเยซูไม่ได้ทรงยกโทษบาปให้เรา 99.99% ใช่ไหมคะ กี่% พระองค์มอบให้เรากี่เปอร์เซ็นต์คะ 100%. 이 100% 사해 주셨기 때문에 완벽하기 때문에 완전한 것입니다. เพราะพระองค์ทรงยกโทษบาปให้เรา 100% นะคะความรอดเราจึงมีความสมบูรณ์แบบและมั่นคงมากค่ะ 겨우 염소, 겨우 송아지의 피로 우리의 죄를 사해 주신 것이 아니죠? 우주에서 가장 가치 있는, 가장 값진 예수님의 피로 우리를 구원하여 주셨습니다. พระองค์ไม่ได้ทรงนำเลือดแพะและเลือดลูกวัวเข้าในการถวายบาปชั่วนิรันดร์นะคะ แต่พระองค์ทรงนำพระโลหิตของพระองค์เองเข้าไปจึงได้มาซึ่งการไถ่บาปชั่วนิรันดร์ค่ะ 우리가 태어나서 죽을 때까지 세상의 첫사람 아담 때부터 마지막 사람 그 마지막 사람 끝돌이까지 세상 모든 사람의 죄를 완전하고 영원히 씻어 놓으셨잖아요. พระเยซูนะคะทรงไถ่บาปของทุกคนตั้งแต่เกิดจนถึงตายตั้งแต่อาดัมคนแรกไปจนถึงคนสุดท้ายของโลกค่ะ 그래서 안전한 거예요. ดังนั้นจึงมั่นคงค่ะ 이 과거, 현재, 미래 그 모든 죄를 다 영원히 사해놨기 때문에 우리의 구원은 너무나 완전하고 안전한 것입니다. พระองค์ทรงไถ่บาปให้เราทั้งในอดีตปัจจุบันรวมไปถึงอนาคตแล้วชั่วนิรันดร์นะคะความรอดของเรานะคะมีความมั่นคงและสมบูรณ์แบบมากค่ะ 히브리서 10장 12절 오직 그리스도는 죄를 위하여 한 영원한 제사를 드리시고 하나님 우편에 앉으사 แต่เมื่อพระคริสต์ทรงถวายเครื่องบูชาเพื่อลบบาปเพียงครั้งเดียวสำหรับตลอดไปแล้วพระองค์ก็ประทับเบื้องขวาของพระเจ้า 한 영원한 제사를 드리시고 라고 되어 있습니다. บอกไว้ว่าทรงถวายเครื่องบูชาเพียงครั้งเดียวสำหรับตลอดไปค่ะ 영원한 속죄, 죄를 용서했기 때문에 우리를 속죄해 주신, 죄 용서해 주신 것은 영원히 효과가 있죠. 영원히. เพราะว่าพระองค์ทรงถวายเครื่องบูชาสำหรับตลอดไปเราจึงได้รับการยกโทษบาปตลอดไปค่ะ 그리고 14절입니다. แล้วข้อที่14ค่ะ 영원히 온전케 하셨느니라 저가 한 제물로 거룩하게 된 자들을 영원히 온전케 하셨느니라 하셨습니다. พระองค์ตรัสไว้ว่าโดยการถวายบูชาเพียงครั้งเดียวพระองค์ก็ทรงทำให้คนทั้งหลายที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วนั้นถึงความสมบูรณ์ตลอดไป 영원한 제사이고 영원한 속죄이기 때문에 영원히 온전케 될 수 있는 것입니다. เพราะว่าถึงความสมบูรณ์ตลอดไปเพราะเป็นการถวายบูชาชั่วนิรันดร์และไถ่บาปชั่วนิรันดร์แล้วจึงมีความสมบูรณ์ตลอดไปค่ะ 그래서 우리가 가지고 있는 이 구원은요 결코 이뤄질 수가 없고 결코 빼앗기지도 않습니다. ดังนั้นความรอดที่เราได้รับมาค่ะไม่มีทางสั่นคลอนไม่มีความพังพินาศและไม่มีใครสามารถแย่งความรอดไปจากเราได้ค่ะ 요한복음 10장 28절입니다. ย้อนบทที่10ข้อที่28ค่ะ 요한복음 10장 28절 같이 읽겠습니다. ย้อนบทที่10ข้อที่28เราจะอ่านด้วยกันนะคะ เราให้ชีวิตนิรันดร์แก่แกะทั้งหลายแกะเหล่านั้นจะไม่มีวันพินาศและจะไม่มีใครแย่งชิงแกะนั้นไปจากมือของเราได้ 내가 저희에게 영생을 주노니 영원히 멸망치 아니할 터이요 말씀하셨습니다. เพราะเจ้าตรัสไว้ว่าเราให้ชีวิตนิรันดร์แก่แกะทั้งหลายแกะเหล่านั้นจะไม่มีวันพินาศ 영원히 멸망치 아니할 터이요. 한 번 구원받은 사람은 영원히 멸망치 않습니다. จะไม่มีวันพินาศคนที่รับความรอดแล้วจะไม่มีวันพินาศตลอดไปค่ะ 여러분 구원받았는데 또 잘못하면 지옥 갈 것 같고 다음에 죄 지으면 지옥 갈 것 같고 그렇지 않습니다. 영원히 멸망치 않으니까 절대 멸망치 않는 거예요. 절대 지옥 가지 않는 겁니다.
ทุกคนคะตอนที่เราทำบาปอะค่ะ ก็ดูเหมือนเราจะตกนรกอีกครั้งใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ ถ้าได้รับความรอดแล้วจะไม่มีวันพินาศตลอดไปค่ะ 영원히 온전케 하셨으니까 우리에게 영원한 생명이 있는 거예요. เพราะว่าจะไม่มีวันพินาศตลอดไปเราจึงได้รับชีวิตนิรันดร์ค่ะ 그리고 누구도 우리가 받은 구원을 빼앗아갈 수 없습니다. และไม่มีใครสามารถพรากความรอดไปจากเราได้ค่ะ 자, 10장 29절 ย้อนบทที่10ข้อที่29ค่ะ 같이 읽습니다. พระบิดาอ่านพร้อมกันนะคะ พระบิดาของเราผู้ประทานแกะนั้นให้แก่เราทรงเป็นใหญ่กว่าทุกสิ่ง และไม่มีใครสามารถชิงไปจากพระหัตถ์ของพระบิดาได้ 내 아버지는 만유보다 크심에라고 되어 있죠. มีบอกไว้ว่าพระบิดาของเราเป็นใหญ่กว่าทุกสิ่งค่ะ 우리 하나님은요, 만유보다 크시고 가장 강하신 분인데 누가 아버지 손에서 우리 구원을 빼앗아갈 수가 있습니까? พระเจ้าพระบิดาของเรานะคะ เป็นผู้ที่เป็นใหญ่กว่าทุกสิ่งในจักรวาลนะคะ จะมีใครมาแย่งชิงความรอดไปจากพระหัตถ์ของพระบิดาของเราได้ค่ะ 여러분 우리가 가지고 있는 구원 뺏길까봐 걱정할 필요 없어요. คือเราไม่จำเป็นต้องกังวลค่ะว่ามีใครจะมาแย่งชิงความรอดไปจากเราค่ะ 아무리 힘센 존재, 아무리 강력한 존재가 오더라도 하나님 손에서 빼앗아갈 수 없는 겁니다. ไม่ว่าเขาจะมีความแข็งแกร่งและยิ่งใหญ่แค่ไหนนะคะ แต่เขาก็ไม่สามารถแย่งชิงไปจากพระหัตถ์ของพระบิดาพระเจ้าเราได้ค่ะ 여러분 우리의 구원이 하나님 손, 만유보다 크신 하나님의 손에 있는데 안전해요, 안 안전해요? คือความรอดเราอะค่ะอยู่ในพระหัตถ์ของพระบิดาผู้เป็นใหญ่กว่าทุกสิ่งอะค่ะ ความรอดเรามั่นคงหรือไม่มั่นคงค่ะ 많고가. 그러니까 우리가 받은 구원을 잃어버릴까봐 뺏길까봐 걱정할 필요가 없습니다. ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องมีความกังวลอะไรเลยค่ะว่าจะมีใครมาแย่งชิงความรอดไปจากเราค่ะ 한 번 구원받은 사람은 어떤 일이 있어도 확실히 구원받았다면 결코 지옥에 가지 않습니다. ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ ถ้าได้รับความรอดอย่างแน่นอนแล้วจะไม่มีวันตกนรกอีกค่ะ 그리고 구원받은 사람은요, 자기가 구원받은 것을 압니다. และคนที่ได้รับความรอดนะคะจะรู้ว่าตนเองได้รับความรอดแล้วค่ะ 여러분 구원받은 거 알아요, 몰라요? ทุกคนรู้ตัวเองไหมคะว่าตัวเองได้รับความรอดแล้วหรือยังไม่ได้รับ 알아요, 몰라요? รู้ทราบหรือไม่ทราบคะ 몰라요. 요한일서 5장 13절입니다. 1 ยอห์นบทที่5ข้อที่13ค่ะ 내가 하나님의 아들의 이름을 믿는 너희에게 이것을 쓴 것은 너희로 하여금 너희에게 영생이 있음을 알게 하려 함이라. ข้อความเหล่านี้ข้าพเจ้าเขียนถึงท่านทั้งหลายที่วางใจในพระนามของพระบุตรของพระเจ้า เพื่อให้ท่านรู้ว่าท่านมีชีวิตนิรันดร์ 이 구원받은 사람이 구원받은 걸 알고 있어야 됩니다. 알아야 된다. 알게 하려고 이 성경을 우리에게 주셨잖아요. คือพระคัมภีร์นะคะบอกกับเราไว้ว่าเพื่อให้ท่านรู้ว่าท่านมีชีวิตนิรันดร์ดังนั้นคนที่รับความรอดควรรู้ว่าตัวเองได้รับความรอดแล้วค่ะ 바로 이 요한일서를 쓰신 이유 그리고 이 성경 전체를 우리에게 주신 이유가 무엇이냐면 우리에게 영생이 있다는 것을 알게 하려고 우리가 영생이 있다는 것을 알게 하려고 이 성경을 우리에게 주신 거예요. เหตุผลที่บันทึก1 ยอห์นไว้เหตุผลที่พระคัมภีร์บันทึกทุกอย่างไว้ ก็เพื่อให้เรารับรู้ว่าเรามีชีวิตนิรันดร์ค่ะ 여러분 예수님이 내 죄만 나의 죄만 위해서 죽어주셨나요? คือพระเยซูอะค่ะสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพราะแค่บาปของตัวเราเองเหรอคะ 아니죠. ไม่ใช่ใช่ไหมคะ 온 세상 모든 사람의 죄를 위해서 이 죽어주셨어요. พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อคนทั้งโลกค่ะ 근데 왜 지옥 가요? แต่ทำไมพวกเขายังไปนรกอยู่คะ 믿지 않으니까. เพราะไม่เชื่อค่ะ 왜 믿지 않아요? ทำไมเขาถึงไม่เชื่อค่ะ 성경을 보지 않으니까. เพราะว่าไม่ได้ดูพระคัมภีร์ค่ะ 이 성경을 주신 이유는 우리에게 영생이 있다. 우리 죄가 다 해결됐다는 것을 알려주기 위해서입니다. 그래서 성경을 잘 배우고 구원받은 사람은 내가 구원받았다는 걸 알아요. เพราะการที่เราให้พระคัมภีร์ค่ะ ก็เพื่อให้เขารู้ว่าเขามีชีวิตนิรันดร์ถ้าคนที่ได้เรียนรู้พระคัมภีร์อย่างดีค่ะ เขาก็จะได้รู้ว่าเขาได้รับความรอดแล้วค่ะ 근데 어떤 분들한테는요, 이 구원받으셨습니까? 물어보면 뭐라고 대답하는지 알아요? ถ้าไปถามคนว่าได้รับความรอดแล้วหรือยังคะเขาจะตอบว่าอะไรรู้ไหมคะ 죽어봐야 알죠. ต้องตายก่อนถึงจะรู้ 죽어봐야 천국 갈지 지옥 갈지 알죠. 그러는 거예요.
เขาก็ตอบว่าต้องตายก่อนถึงจะรู้ว่าตัวเองได้ขึ้นสวรรค์หรือตกนรก 이렇게 말하는 사람은요, 죽으면 확실하게 압니다. คนที่คิดแบบนั้นนะคะ ถ้าเขาตายไปจริงๆนะคะ ก็คือรู้ชัดเจนแจ่มแจ้งแน่นอนค่ะ 뭘 알아요? รู้อะไรคะ 지옥에 왔다는 걸 확실하게 알게 돼요. รู้ว่าเขามาอยู่ในนรกแล้วค่ะ 여러분, 구원받았다는 것은요, 이 구원받은 사람은 압니다. 다 압니다. คือคนที่รับความรอดแล้วอะค่ะ รู้ได้อย่างชัดเจนแน่นอนค่ะว่าตัวเองได้รับความรอดแล้ว 이 구원받았다는 것은 경험입니다. 하나님을 믿었다는 과거의 경험, 미래가 아니라 과거의 영혼 구원 받았잖아요. 그렇기 때문에 아는 거예요. เพราะว่าความรอดที่เราได้รับอะค่ะมันเป็นประสบการณ์ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตอะค่ะเราสามารถรับรู้ได้อย่างแน่นอนค่ะ 여러분, 장님으로 있다가 눈을 떴어요. ก็นะคะคนตาบอดนะคะอยู่ๆวันหนึ่งนะคะ ก็กลับมามองห็นค่ะ 그럼 자기가 눈 떴다는 거 압니까 모릅니까? ทีนี้เขาจะรู้ตัวไหมคะว่าตัวเองกลับมามองเห็นแล้วค่ะ 안 보이다가 분명히 보이는데 사람들이 걸어다니는 게 분명히 보이는데 왜 모릅니까? จากที่มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ตอนนี้เห็นอย่างชัดเจนแล้วค่ะ เห็นมีคนเดินไปมาค่ะทำไมเขาถึงจะไม่รู้คะว่าตัวเองกลับมามองเห็นแล้ว 여러분, 오늘 아침 식사하셨어요? วันนี้ทุกคนทานข้าวเช้าหรือยังคะ 드셨어요? 안 드셨어요? ทานหรือยังไม่ได้ทานคะ 마일루? 자, 이 답은요, 먹었습니다. 또는 안 먹었습니다. 둘 중에 하나지 잘 모르겠는데요. 하면은 병원에 가야 되죠? คือคำตอบอะค่ะมีแค่กินแล้วกับอีกอย่างคือยังไม่ได้กินใช่ไหมคะ ถ้าคนที่ตอบว่าไม่รู้คือจะต้องไปโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมคะ 여러분, 먹었는지 안 먹었는지 죽어봐야지 압니까? คือกินแล้วหรือยังไม่ได้กินนะคะ จะต้องตายก่อนถึงจะรู้เหรอคะ 말이 안 되잖아요. มันไม่สมเหตุสมผลค่ะ 이 과거의 일, 경험한 일이라면 알아야 되는 겁니다. 죽어봐야지 아는 게 아니에요. เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดในอดีตไปแล้วค่ะ เรารู้ได้อย่างแน่นอนค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องตายก่อนถึงจะรู้ค่ะ 여러분 결혼하셨나요? ทุกคนแต่งงานหรือยังคะ 에이, 제가 결혼한지 어떻게 알아요? ฉันแต่งงานแล้วฉันจะไปรู้ได้อย่างไร 그게 말이 되냐고요? คือพูดแบบนั้นมันได้ไหมคะ 안 되죠. ไม่ได้ค่ะ 우리 어머니가 말하던데 결혼했다고 합디다. แม่ของฉันบอกว่าฉันแต่งงานแล้วนะ 우리 목사님이 말하던데 구원받았다고 합디다. อาจารย์ของเราบอกว่าฉันได้รับความรอดแล้ว 여러분 자기가 경험한 것인데 그걸 왜 모릅니까? คือมันเป็นประสบการณ์ที่เราประสบกับตัวเองอะค่ะทำไมเราถึงไม่รู้ค่ะ 자기는 구원받으신 분은요 사실이기 때문에 경험한 사실이기 때문에 분명히 아는 것이에요. ความรอดอะค่ะเป็นความจริงและเป็นประสบการณ์ที่เราประสบกับตัวเองอะค่ะ เรารู้ได้อย่างแน่นอนค่ะว่าเราได้รับความรอดแล้ว 아직 내가 구원받았는지 안 받았는지 모르신다면 자기의 구원을 잘 돌아봐야 돼요. 구원 못 받으셨을 수도 있는 겁니다. คือถ้ายังไม่รู้ว่าตัวเองได้รับความรอดแล้วหรือยังค่ะ จะต้องมาทบทวนกับความรอดของตัวเองดีๆค่ะว่า เพราะว่าเราอาจจะยังไม่สามารถได้รับความรอดก็ได้ค่ะ 요한일서 5장 10절입니다. 1 ยอห์นบทที่5ข้อที่10ค่ะ 하나님의 아들을 믿는 자야는 자기 안에 뭐가 있어요? 증거가 있고 하나님의 아들을 믿는 자는 자기 안에 증거가 있습니다. คนที่เชื่อพระบุตรของพระเจ้าก็มีพยานอยู่ในตัวค่ะ 하나님의 아들을 믿는 자는 자기 안에 증거가 있어요. คนที่เชื่อพระบุตรของพระเจ้านะคะ มีพยานอยู่ในตัวค่ะ 그래서 구원받은 사람은 성경, 우리가 구원받은 건 성경의 약속의 말씀이죠. 확실히 알고 믿기 때문에 구원받았다는 것을 알지요. ดังนั้นคนที่ได้รับความรอดจะรู้ว่าตนเองได้รับความรอดแล้วเพราะพวกเขารู้และเชื่อในพระคัมภีร์อย่างแน่นอนค่ะ 당연한 걸 목사님 왜 이렇게 강조할까? คือทำไมอาจารย์ถึงเน้นย้ำขนาดนี้ 여러분 우리가 구원받았다는 걸 확실히 알아야 구원받은 사람답게 살아갈 수 있기 때문이에요. เพราะว่าเราต้องรู้ค่ะว่าตนเองได้รับความรอดแล้วเราถึงจะสามารถใช้ชีวิตให้สมกับคนที่เป็นคนที่รับความรอดได้ค่ะ 여러분 이 결혼한 여자가 자기가 결혼했다는 걸 모르면 어떻게 됩니까? ก็ค่ะถ้าผู้หญิงที่แต่งงานแล้วไม่รู้ว่าตัวเองแต่งงานแล้วค่ะจะเป็นอย่างไรค่ะ 이 늦잠 자고 เธอก็จะนอนตื่นสายค่ะ 이 가족을 위해서 이 음식도 준비하지 않고 ไม่ดูแลครอบครัวไม่เตรียมกับข้าวไว้ให้ครอบครัวค่ะ 자기가 결혼했다는 걸 모르면 아무 남자나 만나고 다닐 수 있는 거예요. คือถ้าไม่รู้ว่าตัวเองแต่งงานแล้วค่ะ ก็อาจจะไปเจอกับผู้ชายคนไหนก็ได้ค่ะ 게으르게 살게 됩니다. แล้วก็จะใช้ชีวิตอย่างเกียจคร้านค่ะ 그런데 내가 결혼한 여자다 이것을 알면은요 한 사람의 아내다 그것을 알 때 신부답게 살아갈 수가 있는 거예요. เมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วก็จะเป็นภรรยา
เมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นภรรยาของคนคนหนึ่งแล้วค่ะ ก็จะสามารถใช้ชีวิตให้สมกับคนเป็นภรรยาได้ค่ะ 이 가족을 위해서 수고하는 남편 그리고 나의 사랑하는 자식들이 오늘 하루 힘껏 살아갈 수 있도록 피곤하지만 일찍 일어나서 식사를 준비하게 되는 거예요. คือเพื่อที่จะให้สามีที่ทำงานอย่างหนักเพื่อลูกของเราค่ะ ก็จะต้องถึงแม้ว่าจะเหนื่อยค่ะ ก็จะพยายามตื่นเช้ามาเพื่อทำกับข้าวให้สามีกับลูกทานค่ะ 마찬가지로 구원받은 사람이 내가 구원받았다 하는 것을 확실하게 알 때 하나님의 사람답게 살아갈 수 있는 겁니다. เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเรารู้ว่าเราเป็นคนที่ได้รับความรอดแล้ว เราก็สามารถใช้ชีวิตให้เหมาะกับการเป็นบุตรของพระเจ้าได้ค่ะ 이 결혼한 여자가 정말 신부답게 아내답게 살아가길 원하잖아요. คือคนเจ้าสาวอะค่ะ ก็อยากจะใช้ชีวิตให้สมกับการเป็นภรรยาใช่ไหมคะ 그런데 이 구원받은 사람도 구원받아도 우리 안에는 아직 죄성이 남아 있잖아요. แต่ว่าคนที่รับความรอดแล้วอะค่ะ ก็ยังมีธรรมชาติบาปหลงเหลืออยู่ใช่ไหมคะ 이 구원받은 후에도 이 우리가 싫어하는 그 죄성이 있다는 것은요, 참 너무나 슬픈 일입니다. คือเรื่องที่น่าเศร้าอย่างหนึ่งอะค่ะ คือถึงแม้เราจะได้รับความรอดแล้วค่ะ เราก็ยังทำบาปที่เรายังเกลียดชังอยู่ค่ะ 여러분 결혼한 여자가 자기 남편 말고 다른 남자들 이 바라보고 하면 돼요, 안 돼요? ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วค่ะ จะไปแอบมองดูผู้ชายคนอื่นได้หรือไม่ได้ค่ะ 볼 수는 있죠, 뭐. ก็อาจจะแอบมองได้ค่ะ 이 길 가는데요, 이 BTS가 있는 거예요. คือขณะเดินไปข้างนอกอะค่ะ เจอจิน BTS ค่ะ 이 찐 BTS 알아요? 나 BTS만 얘기했는데 찐도 안 해요? 이 찐이 지나가요. 그럼 쳐다봐요, 안 봐요? คือถ้าเจอจิน BTS เดินผ่านไปค่ะ จะมองหรือไม่มองค่ะ 예, 쳐다는 봅니다. มองค่ะ 근데 자기가 사랑하는 남편이 있다는 것을 잊어버린 여자는 쳐다만 보는 게 아니라 따라도 가는 거예요. คือผู้หญิงที่ลืมว่าตัวเองมีสามีแล้วอะค่ะ ไม่ใช่แค่มองนะคะ ก็จะตามเขาไปค่ะ 그런데 자기가 결혼한 여자, 사랑하는 남편이 있다는 것을 아는 여자는 절대 따라가지 않는 겁니다. แต่ผู้หญิงที่รู้ว่าตัวเองมีครอบครัวที่ต้องดูแลค่ะ ก็จะไม่มีทางตามไปเด็ดขาดค่ะ 예, 잠시 잠깐 잘생겼다 하고 이렇게 보고 있었던 그리고 하고 있었던 자기 자신이 왜 그러지? 이렇게 안타까운 생각이 들 거예요. คืออาจจะแบบแอบมองอยู่แป๊บๆแล้วก็แบบคิดว่าหล่อจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แบบว่าพอคิดได้ขึ้นมาก็อาจจะแบบรู้สึกคิดว่าทำไมฉันคิดแบบนี้ฉันมีสามีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 여러분 마찬가지로 이 영혼 구원받은 우리도요 아직도 죄의 유혹을 받을 수 있어요. เช่นเดียวกันค่ะ คนที่รับความรอดจิตวิญญาณแล้วก็ยังสามารถถูกล่อลวงจากบาปได้ค่ะ 하지만 내가 누군지 기억해야죠. แต่เราต้องจำใช่ไหมคะว่าเราเป็นใคร 난 하나님의 자녀다. ฉันเป็นลูกของพระเจ้า 나는 예수님의 신부다. ฉันเป็นเจ้าสาวของพระเยซู 나는 구원받은 사람이다. ฉันเป็นคนที่รับความรอดแล้ว 나는 예수님의 좋은 군사다. ฉันเป็นทหารที่ดีของพระเยซู 죄와 싸워야 된다. เราต้องต่อสู้กับบาป 내가 구원받은 것을 알아야 이 하나님의 자녀답게 살아갈 수 있는 거예요. เราต้องรู้ว่าเราเป็นคนที่รับความรอดแล้วเราถึงจะสามารถใช้ชีวิตให้สมกับการเป็นลูกของพระเจ้าได้ค่ะ 여러분 이 죄와 싸우는 것은 힘듭니다. ทุกคนคะแต่การต่อสู้กับบาปนะคะ มันยากลำบากมากค่ะ 그런데 한 가지 기쁜 소식은 우리의 이 죄성이 뿌리가 뽑히는 날이 있다는 거예요. แต่ข่าวดีที่อยากจะบอกทุกคนก็คือ มันจะมีวันที่รากของความบาปเนี่ยค่ะ มันจะถูกถอนออกไปค่ะ 바로 예수님 오시는 날. วันที่พระเยซูเสด็จกลับมาอีกครั้งค่ะ 예수님께서 다시 오시는 그날 이 죄, 그 죄성이 뿌리채 뽑히는 겁니다. วันที่พระเยซูเสด็จกลับมาอีกครั้ง วันที่เราได้รับความรอดร่างกายค่ะ บาปของเรานะคะ จะถูกถอนรากถอนโคนออกไปค่ะ 우리 몸의 구원이 이루어지는 그날. วันที่ความรอดร่างกายของเราสำเร็จผลค่ะ 그래서 우리는요 그날을 기다리며 살아가는 겁니다. เรานะคะใช้ชีวิตเพื่อรอวันนั้นค่ะ 구원받은 사람도 죄를 지을 수 있다는 거죠. คือคนที่รับความรอดนะคะก็สามารถที่จะทำบาปได้อยู่ใช่ไหมคะ 구원받은 사람이 죄 지으면 어떻게 해야 돼요? แล้วคนที่ได้รับความรอดแล้วและหากทำบาปอะค่ะ จะต้องทำอย่างไรคะ 회개해야 됩니다. ต้องกลับใจค่ะ 근데 이 회개에는 두 가지 종류의 회개가 있어요. แต่ว่าการกลับใจนะคะมีอยู่2ประเภทค่ะ 크랑디아오 단 한 번 하는 회개가 있습니다. มีการกลับใจเพียงครั้งเดียวค่ะ 그리고 반복적으로 해야 되는 회개가 있습니다. และมีการกลับใจซ้ำๆค่ะ 이 단회적인 회개는 구원받을 때
하나님과 전혀 상관없이 살아가던 내가 이제 하나님과 올바른 관계, 하나님의 자녀로 살아가는 것은 단 한 번 있는 단회적인 회개예요. การกลับใจเพียงครั้งเดียวนะคะ คือตอนที่เราได้รับความรอดจิตวิญญาณค่ะ คือจากชีวิตที่ไม่ใช้ชีวิตมาโดยไม่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าค่ะ ได้กลับใจมาเป็นลูกของพระเจ้าค่ะ 무슨 구원과 관계 있죠? เกี่ยวข้องกับความรอดอะไรคะ 영혼 구원. ความรอดจิตวิญญาณค่ะ 영혼 구원은 한 번 있는 일이에요. ความรอดจิตวิญญาณนะคะเพียงมอบให้เพียงครั้งเดียวค่ะ 근데 생활 구원과 관련된 회개는 반복적인 회개입니다. แต่การกลับใจที่เกี่ยวข้องกับความรอดในการดำเนินชีวิตอะค่ะ คือจะกลับใจซ้ำไปซ้ำมาค่ะ 여러분 아이들이 잘못하면 야단치죠? 룩차이, 룩룩 거 탐핏 잘못하면은 야단치죠. 혼냅니다. คือถ้าลูกชายทำผิดอะค่ะเราก็จะดุลูกใช่ไหมคะ 자, 이 야단쳐도 말 안 들으면 언제 버려요? คือถ้าเราดุลูกชายแล้วแต่ลูกชายยังไม่กลับใจอะค่ะ เราจะทิ้งลูกตอนไหนคะ 1번 ข้อหนึ่ง 거짓말할 때. ตอนโกหก 2번 ข้อสอง 친구랑 싸워서 그 친구 코뼈를 부러뜨렸을 때. ตอนที่ต่อยเพื่อนจนเลือดกำเดาไหล 3번 ข้อสาม 엄마 지갑에서 1000바트 꺼내갔을 때. ตอนที่ขโมยเงินจากกระเป๋าตังค์แม่ 1,000 บาท 언제 버립니까? จะทิ้งลูกตอนไหนคะ 안 버려요. ไม่ทิ้งค่ะ 여러분 자식은 절대 버리지 않습니다. เราไม่มีทางทิ้งลูกของเราเด็ดขาดค่ะ 단회적인 회개는 이것을 통해서 자녀가 된 거예요. คือการกลับใจเพียงครั้งเดียวอะค่ะ คือกลับใจมาเป็นลูกของพระองค์ค่ะ 그런데 자녀가 되어서 엄마한테 거짓말하면 혼나죠? 올바르게 되라고 하나님은 징계하시고 징계받을 때 하나님의 자녀는 엄마 거짓말 안 할게요 하고 회개하는 것이 필요한 겁니다. การกลับใจซ้ำๆอะค่ะก็คือหมายถึงถ้าเราทำผิดพลาดแล้วอะค่ะเราจะต้องกลับใจใหม่ว่าเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ 나는 다음에는 친구 코뼈 부러뜨리지 말아야지 싸우지 말아야지 끄랍자이 하는 겁니다. คือต้องกลับใจค่ะว่าครั้งต่อไปจะไม่ต่อยเพื่อน จะไม่ต่อยตีกับเพื่อนอีกแล้ว 엄마 지갑에서 이제 훔치지 말아야지 끄랍자이 하는 겁니다. คือจะไม่ขโมยตังค์จากกระเป๋าแม่อีกแล้ว นั่นคือการกลับใจค่ะ 바로 점점 하나님의 자녀답게 변해가죠. 반복적인 회개를 통해서 그리스도인들은 더 하나님의 자녀답게 변해가는 거예요. ผ่านการกลับใจซ้ำๆเนี่ยค่ะจะทำให้เรานะคะ ค่อยๆกลายเป็นลูกที่ดีของพระเจ้าค่ะ 그래서 이 일평생 반복적으로 하는 회개, 이 회개를 하지 않는다는 것은 나는 그냥 내 멋대로 살 거예요. 난 옛날에 죄성대로 죄인된 모습으로 살 거예요. 이런 말과 같은 겁니다. คือการทำซ้ำๆตลอดชีวิตอะค่ะเป็นเหมือนกับว่าก็จะใช้ชีวิตตามแบบที่เคยเป็นมาค่ะ 여러분 그리스도인들 말 중에 제일 나쁜 말이 나는 원래 그래요 라는 말입니다. คำพูดที่ไม่ดีสำหรับชีวิตคริสเตียนมากที่สุดก็คือ เมื่อก่อนฉันก็เป็นแบบนี้ 왜요? เพราะอะไรคะ 그거는 나는 죄인된 모습대로 하나님의 자녀 아니었던 그 모습대로 나는 원래 그냥 그런 대로 살아가겠어요 라는 말입니다. คือมันเป็นคำพูดที่ว่าเราใช้ชีวิตเป็นคนบาปเหมือนเดิมอะค่ะ 우리가 싸워야 될 대상이지 그대로 게으르게 살고 내 멋대로 살아가고 하나님 말씀 끝까지 안 듣는 것은 좋은 자녀의 모습이 아닌 거예요. คือเราต้องพยายามทำผิดแล้วก็ต้องกลับใจค่ะ การที่เราแบบดื้อรั้นไม่กลับใจ คิดว่าเราเป็นของเราแบบนี้อยู่แล้วค่ะ นั่นคือการที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าค่ะ 여러분 구원받은 사람도 회개합니다. คนที่ได้รับความรอดแล้วจะต้องมีการกลับใจค่ะ 그것은 반복적인 회개, 부모와 자식 간의 관계에 이 거짓말하고도 끝까지 거짓말하면 부모하고 자식 간의 관계가 별로 안 좋죠? 그런데 엄마 거짓말 안 하겠어요. 이렇게 회개할 때 부모와 자식 간의 관계가 좋아지는 겁니다. คือการกลับใจซ้ำๆอะค่ะ คือเหมือนกับอย่างเช่นแบบว่าเราทำผิดต่อแม่ใช่ไหมคะ เราขอให้แม่ยกโทษให้แม่ความสัมพันธ์ของเรากับแม่ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ 이것 때문에 지옥 가는 일은 없어요. คืออันนี้นะคะไม่เกี่ยวข้องกับการตกนรกแล้วค่ะ 자, 보겠습니다. 바로 반복적인 회개는 생활 구원을 이루어 갈 때 일평생 반복적으로 하는 것입니다. การกลับใจนะคะจะต้องทำซ้ำๆตลอดชีวิต
จนกว่าความรอดในการดำเนินชีวิตจะสำเร็จผลค่ะ 그리고 이렇게 반복적인 회개를 할 때 하나님의 자녀답게 살아갈 수 있는 겁니다. และการกลับใจซ้ำๆนะคะ จะทำให้เราเติบโตขึ้นอย่างเหมาะสมในฐานะบุตรของพระเจ้าค่ะ 이 회개하지 않는 모습, 돌이키지 않는 모습은요, 결코 하나님의 자녀답게 변해가지 못해요. 자라가지 못해요. 그냥 죄성 있는 그 모습 그대로 살아가는 겁니다. 그래서 이 회개해야 돼요. 구원받은 그리스도인도 반복적인 회개를 해야 됩니다. ถ้าเราไม่กลับใจค่ะ เราก็จะกลายมีลักษณะเหมือนคนบาปเหมือนเดิมค่ะ เราต้องกลับใจนะคะ เราถึงจะกลายเป็นลูกที่ดีของพระเจ้าค่ะ 이 자녀 중에 기쁨의 자녀가 있고 슬픔의 자녀가 있죠. 이 회개를 잘하면 말썽꾸러기에서 하나님의 기쁨의 자녀로 이 자라가게 되는 겁니다. ก็จะมีบุตรที่มีความโศกเศร้ากับบุตรที่มีความชื่นชมยินดีค่ะ เราควรที่จะกลับใจซ้ำๆเพื่อจากเด็กดื้อรั้นจะกลายเป็นบุตรแห่งความสุขค่ะ 이 일평생 한 번 있는 회개하고 반복적인 회개 이 두 개 구분하기가 어려운데 반복적인 회개는 다른 말로 자백이라고 하기도 합니다. ประเภทของการกลับใจซ้ำๆนะคะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเรียกว่าการสารภาพค่ะ 그래서요, 우리 구원받은 그리스도인도 안에 죄성이 있어서 나 구원받은 것이 아닌가? 자기 마음을 보고 걱정할 때가 있는데 자기 마음 보면 안 돼요. 약속의 말씀을 봐야 됩니다. หากเรายังมีความบาปในจิตใจแล้วเรามองดูที่จิตใจของตัวเองค่ะเราอาจจะมีความสงสัยว่าฉันได้รับความรอดแล้วหรือยังนะคือเราจะมองดูที่จิตใจของตัวเองไม่ได้ค่ะเราต้องมองดูที่พระวจนะพระสัญญาของพระเจ้าค่ะ 구원받은 우리도 아직 몸의 구원이 이루어지지 않았기 때문에 죄를 지을 수 있어요. 그럴 때 빨리 돌이키고 회개하고 자백하고 하나님과 좋은 관계로 나아갈 때 하나님의 자녀다운 모습으로 살아갈 수 있습니다. เพราะว่าเรายังไม่ได้รับความรอดทางร่างกายค่ะเราเลยยังสามารถที่จะทำบาปได้ แต่ถ้าเราทำแล้วเราต้องรีบกลับใจนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้านะคะ ดีขึ้นค่ะ 오늘 배운 말씀 기억하고 하나님의 기쁨의 자녀로 모두 살아가셨으면 좋겠습니다. อยากให้ทุกคนนะคะฟังพระวจนะของเราวันนี้แล้วมีความชื่นชมยินดีกลับไป และดำเนินชีวิตให้สมกับการเป็นลูกของพระเจ้าค่ะ 함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 사랑과 은혜가 풍성하신 자비로우신 우리 하나님 아버지 감사합니다. พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงเมตตาเปี่ยมด้วยความรักและพระคุณเราขอบคุณพระเจ้า 영원한 죄와 사망에서 우리를 구원하여 주시고 하나님의 자녀 삼아 주신 것 감사드립니다. พระองค์ทรงช่วยเราให้รอดพ้นจากบาปนิรันดร์และความตายขอบพระคุณสำหรับพระคุณที่มอบให้เราในฐานะบุตรของพระองค์ 오늘 말씀을 통해서 우리에게 주신 구원의 확실함과 안전함에 대해서 배웠습니다. วันนี้เราเรียนรู้เรื่องความมั่นใจและความมั่นคงของความรอดผ่านพระวจนะของพระองค์ 우리가 받은 구원은 너무나 확실하고 안전합니다. ความรอดที่เราได้รับนั้นมีความมั่นคงเป็นอย่างมาก 하지만 이 세상에는 아직도 하나님을 알지 못하고 지옥에 가는 많은 사람들이 있습니다. แต่ว่าในโลกนี้ยังมีผู้คนจำนวนมากที่ไม่รู้จักพระวจนะและกำลังจะไปนรก 그 중에 사랑하는 나의 가족과 친구들이 있습니다. หนึ่งในนั้นมีคนที่เรารักก็คือครอบครัว 그들에게 이 귀한 복음을 전할 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราประกาศข่าวประเสริฐนี้ให้แก่พวกเขาได้ด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. อาเมน